มีอยู่สิ่งหนึ่งนะคะในศาสตร์แห่งตันตระโยคะนะคะเราเรียกว่ายันตระ You have seen sometimes some design which are geometrical and they are mystical symbols. นะคะเราอาจจะเคยเห็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างเนี่ยนะคะมันเป็นเชิงเลขาคณิตนะคะเหมือนกับมันเป็นสัญลักษณ์ลึกลับอะไรบางอย่าง Some of them we use for meditate also. นะคะแล้วก็บางอันนะคะเราจะใช้สำหรับการฝึกสมาธิด้วยซ้ำ Some Buddhist monks, maybe in Tibet, I think they design these jantras and then after finish they destroy them. นะคะแล้วก็มีพระทางทิเบตบางคนเนี่ยนะคะเขาก็จะออกแบบยันอย่างนี้นะคะแล้วก็พอฝึกสมาธิเสร็จเนี่ยนะคะเขาก็จะทำลายมันทิ้ง This is also jantra. So the chandra is a machine. นะคะยันตระเนี่ยนะคะจริงๆแปลว่าเครื่องจักร A machine, what the machine does? นะคะแล้วเครื่องจักรนี้จะทำงานยังไง A machine transforms the energy. นะคะเครื่องจักรจะปรับเปลี่ยนพลังงาน Maybe the combustion transform in a movement. นะคะแรงกระแทกระเบิดของมันเนี่ยนะคะอาจจะทำให้เกิดการเคลื่อนไหว Or a machine transform the electric in light. นะคะหรือว่าเครื่องจักรเนี่ยนะคะจะเปลี่ยนแปลงกระแสไฟฟ้าให้กลายเป็นแสงสว่าง Or in warm. นะคะหรือว่าให้กลายเป็นความอุ่น So jantra is a machine. เพราะฉะนั้นยันตระก็คือเครื่องจักร A machine to manipulate and transform the energy, to use the energy in a certain way. นะคะเครื่องจักรที่จะใช้พลังงานนะคะปรับเปลี่ยนพลังงานที่จะเอาไปใช้ในบางทางบางหนทาง So from this point of view, the human structure is also a jantra. นะคะแล้วจากมุมมองเรื่องนี้นะคะโครงสร้างของร่างกายมนุษย์ก็เป็นยันตระเช่นกัน Among all the jantras, it is the holiest one. นะคะในบรรดายันตระทั้งหมดเนี่ยนะคะร่างกายของมนุษย์นั้นศักดิ์สิทธิ์ที่สุด At least potentially. นะคะอย่างน้อยๆมันมีศักยภาพมากที่สุด Because it is this structure which has the capacity to transform physical energy in mental energy, in mental energy in spiritual energy. นะคะเพราะว่าโครงสร้างนี้นะคะมันสามารถทำให้พลังงานทางกายภาพนะคะมันปรับเปลี่ยนไปเป็นพลังงานทางจิตใจและปรับเปลี่ยนพลังงานทางจิตใจไปเป็นพลังงานทางจิตวิญญาณได้ And this is all about means how to use this structure to achieve enlightenment. นะคะและนี่แหละนะคะมันเกี่ยวกับเรื่องว่าเราจะใช้โครงสร้างเนี้ยไปบรรลุถึงการบรรลุธรรมได้อย่างไร So where we get the energy first of all? นะคะแล้วเราได้พลังงานนั้นมาเริ่มต้นได้อย่างไร Of course, we get from the light, from the water, but especially from the food. นะคะก็แน่นอนนะคะเราได้จากแสงสว่างนะคะจากน้ำที่เราดื่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากอาหารที่เรากิน So the body transforms the food in different nutritious elements. นะคะก็แน่นอนนะคะร่างกายของเรามีการปรับเปลี่ยนอาหารต่างๆของเราให้กลายเป็นธาตุอาหารที่มันมีหลากหลายชนิด The last step is sukra. นะคะแล้วก็สเต็ปขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยนะคะจะได้ออกมาเป็นสุขละ Or maybe we can say lymph. นะคะสุขละหรือว่าน้ำเหลือง The lymph is transformed in seminal fluids. นะคะแล้วน้ำเหลืองเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นน้ำเชื้อของเพศชาย And the remaining part it feed the brain. นะคะแล้วถ้าเราไม่ได้ใช้ไปนะคะส่วนที่เหลือมันจะไปเลี้ยงสมอง So the lymph is essential in our health, in our spiritual development. นะคะเพราะฉะนั้นน้ำเหลืองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะคะสำหรับพัฒนาการทางจิตวิญญาณหรือว่าการเติบโตทางจิตวิญญาณของเรา That is why we give importance to the food that we eat. เพราะฉะนั้นเราถึงได้ให้ความสำคัญกับอาหารที่เรากินเข้าไป We like to eat the food which produce maximum lymph. นะคะเราจะชอบกินอาหารนะคะที่มันไปสร้างน้ำเหลืองให้มากที่สุด Now the lymph
there is an agent, catalytic agent that help the food to transform in lymph, and that is chlorophyll. นะคะแล้วน้ำเหลืองเนี่ยนะคะมันก็จะมีระบบของการแตกย่อยโมเลกุลนะคะซึ่งสารอาหารที่จะทำให้เกิดน้ำเหลืองได้มากที่สุดก็คือคลอโรฟิลล์ So the foods that are rich in chlorophyll, they are best for us. นะคะเพราะฉะนั้นอาหารที่มันมีคลอโรฟิลล์สูงนะคะเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับเรา So the green leaves, etc. นะคะก็ได้แก่ผักใบเขียวเป็นต้น So when we have enough lymph, we can have easily transform the physical energy in mental energy. นะคะแล้วถ้าเรามีน้ำเหลืองเพียงพอนะคะเราก็จะปรับเปลี่ยนพลังงานทางกายภาพนะคะไปสู่พลังงานทางจิตใจได้ดี What it means in practice? In practice, it means there is a mental expansion. นะคะในทางปฏิบัติคืออะไรนะคะจิตเราจะขยายกว้างออกได้ดี This, yes. So the food help in this mental expansion, proper food. นะคะเพราะฉะนั้นอาหารที่เหมาะสมนะคะก็จะทำให้จิตของเราเปิดกว้างได้ง่าย Mental expansion happen considering the capacity of the mind that whatever the mind thinks, the mind become. นะคะแล้วก็ไอการเปิดขยายกว้างของจิตก็คือเวลาที่จิตเราคิดถึงเรื่องอะไรเราจิตจะกลายเป็นสิ่งนั้น So giving proper direction to the mind, giving proper object to the mind expand and transform mental energy in spiritual awareness. นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราให้ทิศทางให้เป้าหมายกับจิตในทางที่ถูกต้องเนี่ยนะคะจิตมันก็จะปรับเปลี่ยนไปกลายเป็นสติความรู้ตัวนะคะที่ดี So how we live in the day determine the quality of our life. It is not just the 10, 15, 30 minutes that we sit in meditation. It is the whole 24 hours. นะคะเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตของเรานะคะตลอด 24 ชั่วโมงนะคะส่งผลกระทบต่อเราไม่ได้เกี่ยวกับที่เรานั่งสมาธิ 10 หรือ 20 นาทีนะคะแต่ว่าเป็นวิธีการใช้ชีวิตของเราตลอด 24 ชั่วโมง So now what to do and what not to do? อันนี้เราควรจะทำอะไรและไม่ควรจะทำอะไรล่ะ Sometimes we may get confused. นะคะซึ่งบางครั้งมันก็ทำให้เราเกิดความสับสน So there are the guidelines นะคะมันก็จะมีสิ่งที่แนะแนวทางเรา that help us in this process. นะคะที่จะช่วยเหลือเราในขั้นตอนนี้ And they are what we are going to talk about. They are the ethics of yoga. นะคะแล้วอันนั้นก็คือสิ่งที่เรากำลังจะกล่าวถึงนะคะก็คือหลักคุณธรรมของโยคะ Keep in mind that without establishing ourselves in these principles, the spiritual progress, really spiritual progress, it will be impossible. นะคะก็ขอให้เราจำไว้ในดวงจิตก็แล้วกันนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำตามหลักการพวกนี้นะคะความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณของเรามันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ Because the ethics are the foundation of spirituality. นะคะเพราะว่าหลักคุณธรรมเนี่ยนะคะมันเป็นพื้นฐานของจิตวิญญาณที่จะพัฒนาขึ้น If we want to build a house without foundation, we may achieve something. นะคะถ้าเราต้องการที่จะสร้างบ้านโดยไม่มีฐานรากของบ้านแล้วก็เราอาจจะได้อะไรบางอย่างนะ We may build the wall up to a certain extent. นะคะเราอาจจะสร้างกำแพงของเรานะคะขึ้นไปสูงระดับหนึ่ง But for sure, we will not want to go inside. นะคะแต่คงจะแน่นอนเราไม่อยากจะเข้าบ้านหลังนั้นหรือเปล่า Because we know very well that anything happens, it will collapse. นะคะเพราะว่าเรารู้กับใจเราดีนะคะว่าเวลาเกิดอะไรบางอย่างขึ้นนะคะมันอาจจะพังลงมาง่ายๆ So to start a spiritual life, to try to have spiritual achievement without the base of morality, without the base of the ethics, it is not only impossible task, it is also a dangerous task. นะคะแล้วการที่ว่าเราจะสร้างชีวิตทางจิตวิญญาณของเรานะคะโดยที่ไม่มีพื้นฐานทางคุณธรรมเลยนะคะไม่เพียงแต่เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ง่ายนะคะเป็นงานที่น่าจะเป็นอันตรายด้วยซ้ำ So the guide that we use for the humans are yama and niyama. นะคะนี่นั้นสิ่งแนะแนวทางของมนุษย์ที่เราจะใช้นะคะมันแบ่งออกเป็น2ส่วนเรียกว่าส่วนยามะและส่วนนิยามะ They are divided in two.
One part is yama, one part is niyama. นะคะมีการแบ่งเป็น2ส่วนนะคะส่วนหนึ่งเรียกยามะกับส่วนหนึ่งเรียกว่านิยามะ There is progress in physical sphere, mental and spiritual sphere. นะคะส่วนความก้าวหน้านั้นนะคะมีความก้าวหน้าทางกายภาพทางจิตใจและทางจิตวิญญาณ But though we consider progress in the physical, in the mental, in the spiritual, the only real progress it is in the spiritual. นะคะแล้วแม้ว่าเราจะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะว่าพัฒนาการทางกายทางจิตวิญญาณแต่ความก้าวหน้าที่แท้จริงนั้นมันเกิดขึ้นในทางจิตวิญญาณ Suppose in the physical we have a progress นะคะเช่นทางกายภาพเรามีความก้าวหน้า with science and technology. นะคะด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี So now, before we are walking only, and now we can move by airplane. นะคะแต่ก่อนเนี่ยเราจะไปไหนเราก็เดินเดี๋ยวนี้เราบินไป So ทางเครื่องบิน we move faster. เพราะฉะนั้นเราเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น We call this progress, เราเรียกอันนี้ว่าความก้าวหน้า which is also true. ซึ่งก็จริง But at the same time, this progress brings certain negative aspects. นะคะแต่นะคะในขณะเดียวกันความก้าวหน้าเช่นนี้ก็อาจจะทำให้เกิดลักษณะที่เป็นลบได้เช่นกัน Pollution, so problem with the health, and then accident and stress. นะคะก็ทำให้เกิดมลภาวะนะคะเกิดปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะคะหรือว่าบางครั้งก็ความเคลื่อนไหวที่เร็วก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆได้ So the question is, I was more happy when I was walking, or am I more happy now that I go in the airplane? นะคะปัญหาก็กลับไปตรงที่ว่าตอนที่ฉันเดินอยู่เนี่ยฉันมีความสุขมากกว่าหรือเวลาฉันสามารถบินไปไหนมาไหนได้เนี่ยฉันมีความสุขกว่า So this is debatable. นะคะเนี่ยอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่มีความยืดหยุ่น And we cannot say that progress is absolute in the physical sphere. นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถนะคะว่าความก้าวหน้านั้นเป็นเรื่องสมบูรณ์นะคะในระนาบทางกายภาพ In the mental aspect also. นะคะในเรื่องลักษณะทางจิตใจก็เช่นกัน Before mind is simple. แต่ก่อนจิตใจของเรานั้นมันเรียบง่าย Only interest is food, procreation. I mean, very simple mind. นะคะแต่ก่อนจิตใจของเราเรียบง่ายนะคะสนใจเรื่องอาหารเรื่องการสืบทอดสายพันธุ์เท่านั้นเอง Look like the mind of the dog or like that. นะคะมันก็เหมือนกับจิตใจของสัตว์ของน้องหมา So we say human make progress. So means in the mental level, the mind is more sophisticated. นะคะแล้วเราก็บอกว่าจิตใจของมนุษย์นั้นพัฒนามากกว่าก็แปลว่าจิตใจของมนุษย์นั้นมันมีความซับซ้อนกว่า But this complexity of the mind bring also many mental problems. นะคะแต่ไอความซับซ้อนของจิตใจที่มีมากขึ้นนั้นก็นำมาสู่ปัญหามากมายขึ้นเช่นกัน So people suffer from mental disease. นะคะเพราะฉะนั้นคนเราส่วนใหญ่ก็เป็นทุกข์จากปัญหาโรคทางจิต And before they didn't. แล้วคนสมัยก่อนไม่ค่อยเป็น So people are very intellectual, they study, they know many things, they can calculate many things, but they become depressed. นะคะคนที่ไปเรียนหนังสือเนี่ยนะคะสามารถคำนวณคิดค้นอะไรต่างๆมากมายนะคะเหมือนกับว่าจะดีเนาะแต่กลายเป็นซึมเศร้า They become very shy or they become this or that, and so they have a lot of mental difficulties. นะคะกลายเป็นคนขี้อายมากกลายเป็นมีปมทางจิตอย่างนั้นอย่างนี้นะคะกลายเป็นคนที่มีความยากทางเรื่องจิตใจ So we can say yes, the intellect has developed, but at the same time, this development brought with it many negative aspects also. นะคะเราก็อาจจะพูดได้นะคะว่าจิตใจนะคะมันมีพัฒนาการขึ้นนะคะแต่มันก็นำมาซึ่งนะคะลักษณะที่มันมีความเพี้ยนไปเหมือนกัน In the spiritual level, the progress doesn't bring any negative side. นะคะแต่ว่าในทางจิตวิญญาณเนี่ยนะคะความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณไม่ได้นำมาซึ่งความเป็นลบใดๆ Actually, the progress in the spiritual level solve also the problems in the mental and physical level. นะคะแล้วความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณนะคะจะไปแก้ปัญหาในระดับของความก้าวหน้าทางจิตใจและทางกายด้วย
So speaking about progress, I will consider that the real progress is on the spiritual level. นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดถึงเรื่องความก้าวหน้านะคะความก้าวหน้าที่แท้จริงอยากจะบอกว่าอยู่ในเรื่องทางจิตวิญญาณเท่านั้น Suppose we see the society today, เช่นถ้าเราไปดูสังคมทุกวันนี้ a lot of progress, we can say. นะคะมีความก้าวหน้าเยอะเลยเนาะเราอยากจะบอกอย่างนั้น But in fact, what happening in the society today? นะคะแต่อันที่จริงแล้วนะคะเกิดอะไรขึ้นในสังคมทุกวันนี้ล่ะ Many people are suffering for wanting of food, of money. นะคะคนทุกวันนี้เป็นทุกข์ทรมานจากความต้องการอาหารต้องการเงินทอง Some people become very rich, and many people they suffer. นะคะคนบางคนกลายเป็นแบบรวยมากๆแล้วหลายคนก็เป็นทุกข์ Technology has developed a lot, นะคะเทคโนโลยีมีการพัฒนาการขึ้นมาก but this technology have built many weapons. นะคะแต่เทคโนโลยีเหล่านั้นดันเอาไปใช้สร้างอาวุธมากมาย And the humans today they are not in good shape. Means that there is some hair of future war coming. นะคะแล้วมนุษย์ทุกวันนี้อยู่กันนะคะไม่ได้อยู่ในลักษณะที่ดีนะคะมันมีเหมือนกับจะมีทายาทของสงครามในอนาคตเนี่ยนะคะที่มันจะเกิดขึ้นในไม่ช้า So is this a progress? แล้วอันนี้มันเป็นความก้าวหน้าที่แท้จริงหรือเปล่านะ That's why without spiritual progress, there is no real progress. นะคะเพราะฉะนั้นจึงอยากจะบอกว่าถ้าไม่มีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณแล้วก็จะไม่มีความก้าวหน้าที่แท้จริง Imagine if there was spiritual progress in human being today. นะคะเรามาลองจินตนาการดูถ้าเกิดว่ามันมีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณที่แท้จริงในสังคมมนุษย์ทุกวันนี้ We could use our achievement for the good of everybody. นะคะเราจะสามารถนะคะใช้ในสิ่งที่เราสามารถคิดค้นบรรลุถึงได้เนี่ยสำหรับประโยชน์ของทุกคนได้ Maybe we need to work only 1 day a week. นะคะมนุษย์ในสังคมปัจจุบันอาจจะทำงานแค่วันละสัปดาห์ละวันเดียว And nobody need to suffer for lacking of basic necessities. นะคะแล้วก็ไม่มีใครเป็นทุกข์จากการขาดนะคะความจำเป็นขั้นพื้นฐานใดๆ Artificial intelligence can do many works today. It will do more works tomorrow. นะคะเพราะว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยนะคะมันสามารถทำงานส่วนใหญ่ที่เราต้องทุ่มเวลานะคะทำงานพวกนี้แทนเรา This create unemployment. นะคะแล้วมันจะทำให้เกิดอาการไม่มีการจ้างงานหรือเปล่า But why? Because people are selfish. นะคะถ้าเกิดว่าเราใช้ปัญญาประดิษฐ์แทนมันเกิดปัญหาเพราะว่าคนเรานั้นเห็นแก่ตัว But if the human being was spiritually developed, this technology it will be used for the good of all. No need for anybody to lose jobs like that. Just work less. นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราคิดค้นขึ้นปัญญาประดิษฐ์พวกนี้นะอยู่ในมือของคนที่มีพัฒนาการทางจิตวิญญาณเนี่ยนะคะก็จะไม่มีใครเป็นทุกข์อีกต่อไปจะไม่มีการว่างงานนะคะเพราะว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากมันหมดนะคะทุกคนทำงานน้อยลงแต่มีความสุขกันมากขึ้น So I think you understand what I mean. คิดว่าคงเข้าใจในสิ่งที่ดาด้าต้องการจะกล่าวถึงนะ So we have to find a mental equilibrium. นะคะเราต้องไปค้นหานะคะดุลยภาพทางจิต So the first level of the mind is the conscious mind, which relate to the external world through our motor sensory organs. นะคะระดับแรกนะคะก็คือระดับจิตสำนึกนะคะซึ่งมันเกี่ยวข้องกับสภาวะแวดล้อมรอบตัวนะคะจากประสาทรับความรู้สึกและประสาทเคลื่อนไหวของเรา So mental equilibrium it is the first basis for further spiritual development. นะคะความสมดุลทางใจนะคะมันเป็นระดับแรกนะคะของการพัฒนาการทางจิตวิญญาณ So let us see Yama and Niyama, the principle of self-control. นะคะเราก็มาดูกันเถอะนะคะว่ายามะและนิยามะคืออะไรคือหลักการของการรู้จักการควบคุมตนเอง It is control towards ourselves and towards the others. นะคะแล้วมันก็จะเป็นการควบคุมตนเองในการปฏิบัติตนต่อผู้อื่น There are 5 points in Yama and 5 points in Niyama. นะคะในยามะนั่นก็จะมีหลักการอยู่5ข้อแล้วในนิยามะก็จะมีหลักการอยู่5ข้อเช่นกัน
So yama will regulate our behavior to the external world. นะคะหลักยามะก็คือการจัดการเกี่ยวกับพฤติกรรมของตัวเราที่มันเกี่ยวข้องกับโลกภายนอก Means yama has a meaning only because there is an external world. นะคะเพราะฉะนั้นยามะมันก็จะมีความหมายนะคะถึงการเกี่ยวข้องกับโลกภายนอก While niyama it deal with us without the need of any externality, external world. นะคะส่วนนิยามะเนี่ยนะคะก็คือการเกี่ยวข้องกับตัวเราเองแท้ๆไม่ต้องเกี่ยวกับโลกภายนอกใดๆเลย Now it is interesting to note that these yama and niyama also are considered like jantras. นะคะแล้วที่แปลกก็คือนะคะยามะและนิยามะเนี่ยนะคะบางทีก็มีการพิจารณาว่าเป็นยันตระเช่นกัน Means psychic jantras. นะคะมันเป็นเครื่องจักรทางจิต Means they give a form to the mind through which the mind transforms the energy. นะคะเพราะว่ามันให้รูปแบบแก่จิตนะคะแล้วจิตเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนพลังงานของเราออกไป There is the tendency not to give too much importance to this. นะคะมันก็มีแนวโน้มว่าเราไม่จำเป็นต้องเน้นความสำคัญมากสำหรับเรื่องนี้ And we give much importance to the pranayama, this kind of stuff. นะคะแล้วเราอาจจะไปให้ความสำคัญเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกปราณายามนะคะฝึกลมหายใจหรืออะไร Don't make this mistake. นะคะอย่าไปทำให้มันผิดพลาดอย่างนั้นนะ This is fundamental. It is very important. เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานเป็นเรื่องที่สำคัญมาก So let us see the 5 principles of yama. นะคะเรามาดูหลักยามะ5 ข้อ Ahimsa, you have heard for sure of this. นะ Means คะ not to harm anybody with the thought, with the words, and with the action. นะคะหลักข้อแรกของยามะก็คืออหิงสานะคะไม่พยายามจะทำให้คนอื่นเจ็บปวดทำร้ายใครนะคะไม่ว่าจะเป็นความคิดจากคำพูดหรือว่าจากการกระทำของเรา Satya is the benevolent use of the words and the mind, means basically the benevolent use of intellect. นะคะส่วนสัตยาเนี่ยนะคะมันก็คือการใช้จิตใจคำพูดอย่างเป็นประโยชน์ที่สำคัญก็คือการใช้ปัญญาของเราให้เกิดประโยชน์มากที่สุด Asteya means non-stealing. นะคะส่วนอัสเตยาข้อที่3เนี่ยนะคะแปลว่าเราไม่คิดอยากจะไปโลภเอาของใครมา The brahmacharya means remain absorbed in the supreme consciousness. นะคะส่วนบัมมชาริยาเนี่ยนะคะก็แปลว่าให้เราดำรงเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าจิตของเราอยู่ในสำนึกที่บริสุทธิ์ตลอด The aparigraha means non-accumulation, not to indulge in unnecessary amenities. นะคะส่วนอปริกหาเนี่ยนะคะก็คือไม่พยายามสะสมไม่พยายามหมกมุ่นอยู่กับหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะจมอยู่กับมัน So let us see them one by one. นะคะเรามาดูมันทีละเรื่อง First, ahimsa. ข้อแรกก็คืออหิงสา So there is the sloka to define ahimsa. นะคะมันก็มีสโลกโบราณนะคะที่จะอธิบายคำว่าอหิงสา Manova kaya he sarvabhutana mabhipidama nama ahimsa. นะคะมโนวากายเยสวาบูตนะมาปิดานามาหิมสา Yes. So not to harm anybody by thought, word, or action. นะคะก็คือการไม่ทำร้ายคนอื่นนะคะด้วยความคิดคำพูดหรือการกระทำ For example, just to bring the example, if there is nobody in this universe, we cannot practice ahimsa. นะคะเราก็มายกตัวอย่างกันนะคะถ้าไม่มีใครในจักรวาลนี้เลยนะคะเราก็คงจะฝึกอหิงสาไม่ได้ใช่ปะ This is just to show that yama need the external world, otherwise it is not applicable. นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากจะแสดงว่ายามะเนี่ยนะเราต้องการโลกภายนอกนะคะไม่งั้นยามะไม่สามารถจะปฏิบัติได้ Here, ahimsa is a bit there are been many problems created with different interpretation of ahimsa. นะคะแล้วก็จากประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยนะคะมันมีการตีความคำว่าหิงสาเนี่ยที่แตกต่างกันไปเยอะ So let us have some historical analyze some historical definitions. นะคะเราก็ไปเกี่ยวกับคำจำกัดความทางประวัติศาสตร์นะ
ที่เราจะเอามาวิเคราะห์กันนะ So in the post-Vedic age means in the Buddhist age, especially in the Buddhist age, where also another religion was formed, this the Jain religion with Mahavir. They were contemporary Mahavir and Buddha. โอเคนะคะก็คือหลังจากยุคพระเวทเนี่ยนะคะก็จะมีพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นนะคะแล้วควบคู่กับพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะก็คือมหาวีระได้สร้างศาสนาเชนขึ้นนะคะนิกายที่คำพรเมื่อวันหงฟ้า The ahimsa was intended as a non-violence. นะคะอหิงสาเนี่ยนะคะก็มีการให้คำกำจัดคำว่าไม่รุนแรงไม่ก้าวร้าว So not only killing was prohibited, but even to fight to defend yourself. นะคะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ห้ามแค่การฆ่าเนี่ยนะคะแม้แต่การต่อสู้เพื่อป้องกันตนเองก็ทำไม่ได้ There is story of some monasteries, I think in Tibet or other place, Buddhist monastery, where when the enemy came, all the monks they stand there to be killed without any defense. นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีประวัติเนี่ยนะคะว่าในทิเบตนะคะหรือว่าในทางตอนเหนือเนี่ยนะคะที่เวลาศัตรูมาเนี่ยนะคะพระก็อยู่เฉยๆก็ปล่อยให้ศัตรูฆ่าไป In the Jain religion tradition, even it is not allowed to work in the land because you will kill so many animals and insects. นะคะในศาสนาเชนเนี่ยนะคะก็ไม่อนุญาตให้เราทำการพรวนดินหรือทำงานในไร่ในนานะคะเพราะว่าเราอาจจะต้องไปทำร้ายสัตว์แมลงอะไรต่างๆมากมาย They will put sugar in the ants' nest. นะคะแล้วมีการนะคะเอาน้ำตาลนะคะไปโปรยให้ที่รังมดนะคะแบ่งมันกิน Even breathing become a problem because by breathing you cause the death of many microorganisms. นะคะแม้กระทั่งหายใจนะคะก็ยังกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะการหายใจของเราก็จะทำให้จุลชีวิตตายเยอะแยะ That you see these Jain religious people that they interpret ahimsa in this way, they wear like a mask, like now that we are in the COVID, we wear the mask. So they wear from thousands of years of the mask. นิกายศาสนาเชนนิกายพวกนี้นะคะเขาก็จะเวลาหายใจนะคะเขาก็จะใส่หน้ากากนะคะเหมือนกับยุคโควิดของเรานะคะที่ใส่หน้ากากนะคะแต่เป็นเพราะว่าเขาใจดีต่อแบคทีเรียนะคะไม่อยากให้พวกมันตายแต่พวกเรานี่กลัวเราตายเราถึงใส่หน้ากากกัน So the microorganism will not enter in the mouth. นะคะเพื่อว่าไอจุลชีวิตต่างๆนะคะจะไม่ได้เข้าไปในร่างกายแล้วถูกระบบร่างกายเราฆ่าตาย You understand that this interpretation of ahimsa make the life impossible to live. นะคะเพราะฉะนั้นไอการตีความอหิงสาแบบนี้นะคะทำให้ชีวิตเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป Even those who do not work in the land, who put the mask before breathing, still they must eat. นะคะเพราะฉะนั้นไอคนที่ไม่ทำงานในนานะคะแล้วใส่หน้ากากเพื่อที่จะไม่หายใจเอาสิ่งมีชีวิตเล็กๆพวกนี้ก็ยังต้องกิน They don't work the land themselves, but somebody work the land for them. นะคะแล้วตัวเขาเองก็ไม่ทำงานในนาเองนะคะแต่ก็จะมีคนบางคนทำงานในนาแทนเขา It is like you don't kill the animal, but you go to the shop and buy the meat. Huh? It is like you don't kill the animal, but you go to the shop and buy the meat. อ๋อโอเคนะคะมันก็จะเหมือนกับว่าเราไม่ได้ฆ่าสัตว์เองนะคะแต่เราจะไปตลาดไปซื้อเนื้อมามีคนฆ่าแทนเรา So the same, they don't work the land, but they go to the shop and buy the rice, and to make this rice, we have to produce through the land and kill so many things. นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็เหมือนกับเวลาเราไม่ทำนาเนาะเราไม่ทำงานในดินกับไร่แต่ว่าเราจะไปซื้อข้าวซื้อผักมาแล้วเราหุงนะคะก็เท่ากับว่าเหมือนกันแหละนะคะเราสนับสนุนให้เกิดการฆ่าแมลงต่างๆในนาด้วย So you understand this is not possible to live with this interpretation. You become hypocritical. นะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราตีความอหิงสาแบบนี้นะคะเรามีชีวิตอยู่ไม่ได้หรอกถ้าเรายังใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่ต่อไปเราก็กลายเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอก So because of this, many people became atheists. They did not believe anymore this. นะคะแล้วก็เป็นเพราะว่าการตีความอย่างนั้นนะคะหลายคนก็บอกว่าอหิงสาเนี่ยเป็นทฤษฎีที่เห็นแก่ตัวนะคะกลายเป็นปัญหาสังคมแล้วไม่สามารถอยู่ได้หรอก
So ahimsa, this kind of ahimsa is impractical and impotent in nature. นะคะเพราะฉะนั้นอหิงสาแบบนี้นะคะกลายเป็นสิ่งที่ปรับใช้ไม่ได้นะคะแล้วก็จะสูญเปล่าไปตามธรรมชาติ Who promote the non-violence? นะคะแล้วใครเป็นคนที่สนับสนุนทฤษฎีของการไม่ใช้ความรุนแรงล่ะ The exploiters. นะคะจริงๆแล้วคนที่คิดทฤษฎีนี้ขึ้นมานะคะจริงๆแล้วก็คือผู้ที่ชอบเอารัดเอาเปรียบ Because the exploiters, they like to exploit people which are not violent. นะคะแล้วก็เพราะว่าพวกผู้เอารัดเอาเปรียบเนี่ยนะคะอยากจะให้คนเนี่ยไม่แสดงความรุนแรงไม่ก้าวร้าวจะได้ So this ดูแลง่ายๆควบคุมง่าย this Gandhian philosophy was promoted by them. ๆนะคะเพราะฉะนั้นปรัชญาแบบคันธีก็จะได้รับการสนับสนุนจากไอ้คนเหล่านี้ที่อยากจะให้เงียบๆไว้ Anyhow, this was one definition. นะคะอันนี้ก็เป็นคำจำกัดความหนึ่งอย่าง There is a second definition. มีความหมายที่สองของอหิงสา In the second definition, it was himsa to cause pain to the living being. นะคะมันก็จะเป็นเรื่องว่าหิงสาก็คือการทำให้ชีวิตเนี่ยนะคะมันเกิดความเจ็บปวดขึ้นมา But the slaughter of animal for food was allowed. นะคะแต่ไอการเชือดสัตว์เพื่อเอามาเป็นอาหารเนี่ยอนุญาตเลย A more recent interpretation, แล้วก็การตีความเมื่อไม่นานมานี้ it is practicing non-violence by threatening to take your own life for protest. นะคะก็มีบอกว่านะคะไอการไม่ใช้ความรุนแรงหรืออหิงสาเนี่ยนะคะก็ขอฆ่าตัวตายเพื่อที่จะประท้วงนะคะ Like you don't want to harm those who are exploiting, so you harm yourself. นะคะเหมือนกับว่าเราไม่ต้องการที่จะทำร้ายคนที่มาเอารัดเอาเปรียบเราแต่ขอทำร้ายตัวเองเพื่อแสดงว่าอย่าใช้ความรุนแรงกับเราเถอะ Like self-immolation, like hunger strike, this kind of stuff. นะคะอย่างเช่นนะคะการเผาตนเองของนักบวชนะคะหลายๆกลุ่มนะคะหรือว่าอดอาหารประท้วงนะคะทำร้ายตัวเองเพื่อแสดงความไม่รุนแรง We have seen in the past, especially even in our organization, but especially in the Tibet, when Tibet was occupied, many monks, they self-immolate to raise the consciousness against the injustice. นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเนี่ยนะคะในอดีตเนี่ยนะคะมันมีการกระทำอย่างนี้มามากมายนะคะในกลุ่มของเราก็เคยมีนะคะหรือว่าในทิเบตนะคะพระเผาตัวเองหรือว่าผู้คนเผาตัวเองกันมากมายนะคะเพื่อที่จะปลุกจิตสำนึกของคนขึ้นมาเนี่ยนะคะให้มามองดูความยุติธรรมกันใหม่ But life developed through struggle. นะคะแต่ชีวิตของคนเรานั้นนะพัฒนาขึ้นจากการต่อสู้ดิ้นรน In the struggle, you need to use force. นะคะแล้วการต่อสู้ดิ้นรนนั้นเราต้องใช้พลัง Even to walk, you need to use force. นะคะแม้ว่าจะเดินนะคะเรายังต้องใช้พลังในการเดิน We are vegetarians, เรานั้นเป็นมังสวิรัติ but still we kill the plants แต่เราก็ยังฆ่าพืชอยู่ดี because we have no choice. เพราะว่าเราไม่มีทางเลือก One day, when maybe after some few hundred years or more, when the technology will be more developed, we will be able to synthesize the food. นะคะสักวันหนึ่งนะคะในอนาคตถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีมันพัฒนากว่านี้นะคะเราอาจจะสังเคราะห์อาหารได้ไม่ต้องฆ่าพืชอีกแล้วก็ได้ So in those days, it will be not necessary to kill the plants. นะคะในวันเหล่านั้นนะคะอาจจะเป็นไปได้นะคะว่าเราไม่จำเป็นต้องฆ่าพืชใดๆเลยในการมีชีวิตรอด And the children of those days, maybe studying the ancient history, they will see that we are very primitive now. นะคะแล้วเด็กๆในอนาคตเหล่านั้นนะคะอาจจะศึกษาประวัติศาสตร์โอ้ยคนสมัยก่อนกินพืชโบราณ Oh, these people, they were so cruel, cutting the grass and like that. นะคะแล้วก็อาจจะรู้สึกนะคะว่าไอ้คนโบราณเนี่ยทำไมมันโหดร้ายจริงๆเลยนะคะทำไมมันต้องไปทำร้ายพืชไปตัดหญ้าไปตัดต้นไม้ This brings in the discussion also that the application of these ethics, it depends on the situation where we live. นะคะเพราะฉะนั้นนะคะการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมเนี่ยนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมสถานการณ์ต่างๆในที่เรามีชีวิตอาศัยอยู่ And who we are. แล้วเราเป็นใครล่ะ
So you understand this is very fascinating, interesting topic. นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นนะคะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะเป็นประเด็นที่เราน่าคิดกันมาก The meaning that we give in Tantra Yoga, of course, we think this is the correct one. นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันก็เลยในตันตระโยคะเราคิดว่านี่แหละเป็นเรื่องที่ถูกต้อง So one will have to guide one's conduct carefully to ensure that one's thoughts or action cause no pain to nobody. They are not unjust to anybody. เพราะฉะนั้นบุคคลก็พึงระวังการกระทำของตนเองอย่างรอบคอบเพื่อให้มั่นใจว่าความคิดการกระทำของบุคคลจะไม่ก่อให้เกิดความเจ็บปวดแก่ใครและไม่อยุติธรรมแก่ใครๆทั้งสิ้น But food, for example, we have to eat. แต่อาหารเราก็จำเป็นต้องกินเนาะ So we have to choose the food which is less developed mentally. นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเลือกสรรอาหารที่จะมากินเนี่ยนะคะก็คือจากบรรดาสิ่งที่มีพัฒนาการทางจิตน้อยกว่า Because as there is less mental development, there will be less pain. นะคะเพราะว่าเขามีพัฒนาการทางจิตใจน้อยกว่าเขาก็มีความเจ็บปวดน้อยกว่า When we kill a pig or when we kill a cow, these animals are very developed animals. นะคะเวลาเราฆ่าหมูหรือฆ่าวัวเนี่ยนะคะสัตว์สองสามอย่างเนี่ยนะคะเป็นสัตว์ที่มีพัฒนาการทางจิตที่สูงมาก Their nervous system is quite developed. นะคะระบบประสาทของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างจะพัฒนามาก Their identity with life is very strong. นะคะไอความผูกพันของเขากับชีวิตเนี่ยมันค่อนข้างจะแรง They don't want to die. เพราะฉะนั้นสัตว์เหล่านี้ไม่ต้องการจะตาย And they feel so much pain. แล้วเขาก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างมาก Have you ever seen when they kill a pig? เคยไปเห็นคนฆ่าหมูมาก It is something to break your heart. นะคะถ้าเราไปเห็นแล้วก็ใจสลายได้เชียวนะ How can we do that? แล้วเราเป็นคนเนี่ยเราไปกล้าทำลงได้ยังไง When we have a choice, แต่เวลาที่เรามีทางเลือก that there is no need to do that. ว่าเราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น So we choose form of life which are less developed. เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกกินนะคะรูปแบบของชีวิตที่มันมีพัฒนาการน้อยกว่า So when we cut the plant of rice, there is not the same pain like when we kill the buffalo. นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเกี่ยวรวงข้าวมาเนี่ยนะคะมันไม่ได้มีความเจ็บปวดมากเท่ากับที่เราไปแทงวัวตาย Yes. So we choose what is less developed because we cause less pain. นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปคัดสรรนะคะสิ่งในชีวิตที่มีพัฒนาการน้อยกว่าเพราะมันจะมีความเจ็บปวดน้อยกว่า If somebody learn to live only getting energy from the air and from the light, then he don't need to kill anything. นะคะแล้วถ้าเกิดใครเรียนรู้นะคะที่จะรับพลังงานจากอากาศและแสงนะคะก็ไม่จำเป็นต้องฆ่าใครทั้งสิ้น But as we don't, so we have to do. นะคะแต่เมื่อเราไม่สามารถจะทำได้นะคะเราก็ต้องยอมกินข้าว What about self-defense? แล้วการป้องกันตนเองล่ะ You see, in nature, there are some animals, some entities which are our inborn enemies. นะคะการป้องกันตัวในโลกในจักรวาลเนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างนะคะที่เป็นศัตรูโดยกำเนิดกับเรา Not enemies because they hate us or we hate them. นะคะแล้วไม่ได้เป็นศัตรูเพราะว่าเราเกลียดมันหรือมันเกลียดเรานะ But because their nature and our nature is not compatible. นะคะแต่เป็นเพราะว่าธรรมชาติของการมีชีวิตของเขากับธรรมชาติของการมีชีวิตของเรามันไม่ไปด้วยกันอย่างดี So you don't like to live in your house with many mosquitoes. นะคะเราไม่ได้อยากอยู่ในบ้านที่มันมียุงเยอะๆใช่ไหม Because the mosquito don't hate you, actually they like you, but they suck your blood. นะคะเพราะว่าอันที่จริงแล้วยุงไม่ได้เกลียดเราเลยนะมันรักเราด้วยซ้ำเพราะมันชอบดูดเลือดเรา Yes. So you don't want the tiger in your garden. นะคะเราไม่อยากจะเลี้ยงเสืออยู่ในสวนบ้านเราใช่ไหม The tiger don't hate you. You don't hate the tiger, but sooner or later the tiger will kill you. นะคะเราไม่ได้เกลียดเสือก็ไม่ได้เกลียดเรานะคะแต่ถ้าเราเก็บมันไว้ในสวนนะสักวันหนึ่งมันคงกินเรา So there are in nature some entities, some life forms which are not compatible with us. นะคะเพราะฉะนั้นนะคะมันมีบางสิ่งบางอย่างในโลกในจักรวาลในสังคมของเราเนี่ยนะคะว่ามันมีชีวิตบางอย่างที่มันไปกับเราไม่ได้
Today example is the COVID virus. นะคะถ้าเกิดเป็นตัวอย่างทุกวันนี้ก็อย่างเช่นนะคะไวรัสโควิดคงไม่มีใครอยากอยู่กับมัน The virus it doesn't hate us. นะคะไวรัสตัวนี้ไม่ได้เกลียดเราหรอก But its nature is that if it come in contact with us, we get a lot of trouble. นะคะแต่ธรรมชาติของมันก็คือถ้ามันเข้ามาสัมพันธ์กับเรามีปัญหาเยอะ So we want to defend ourselves from this. เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการที่จะป้องกันตนเองจากไอไวรัสโควิดมันอยู่ไกลๆก็ดี We are not able to kill it. นะคะเราอาจจะไม่สามารถที่ฆ่ามันได้ That's why we don't do. เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ได้ฆ่ามัน But we take other measures. นะคะแต่เราก็จะใช้มาตรการแบบอื่น Suppose a cobra come in your room. นะคะสมมติว่ามีงูเห่านะคะเลื้อยเข้ามาในห้องเรา What you will do? เราจะทำไง So you see, depend on what you are. นะคะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเองเป็นใคร If you are like me, that I don't know what to do. นะคะถ้าเกิดเป็นเหมือนกับดาด้านะคะไม่รู้จะทำยังไงวะ I take a big stick and นะคะดาด้าก็จะไปหาไม้มาท่อนใหญ่ๆนะคะแล้วก็เรียบร้อย because I'm sure I don't want to sleep in the room with the cobra. เพราะว่าดาด้าก็มั่นใจว่าดาด้าไม่อยากจะนอนอยู่ห้องเดียวกันกับไอ้เจ้างูเห่าตัวนั้น But the big saint maybe don't need to do like this. นะคะแต่นักบุญที่ยิ่งใหญ่อาจจะไม่จำเป็นต้องหาไม้ก็ได้ The big saint maybe gives so much love to the cobra and the cobra he become friend. นะคะนักบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะอาจจะแผ่ความรักความเมตตาให้กับเจ้างูเห่านะคะอย่างเหลือล้นพ้นประมาณกลายเป็นเพื่อนกันไป Or the man who catch the snakes. นะคะหรือว่าพวกหมองูนะคะที่ชอบจับงูเป็นอาชีพ So we don't need to kill the cobra ก็ไม่จำเป็นต้องจับไม่ต้องเป็นต้องฆ่างูเห่า because he have the techniques and the experience to catch it and then to release in the forest. นะคะเพราะว่าพวกนี้นะคะมีทักษะในการจับงูนะคะแล้วก็เอาไปปล่อยในป่า Then if I have the chance to call this kind of man, also I don't need to kill. นะคะเหมือนกันค่ะถ้าดาด้ามีโอกาสที่จะเรียกคนเหล่านี้นะคะมาช่วยจับงูไปปล่อยได้ดาด้าก็ไม่จำเป็นต้องฆ่างู But if this man is not available, then what can I do? แต่ถ้าคนอย่างคนประเภทอย่างนี้มันไม่มีนะคะไม่มีอยู่รอบตัวเราแล้วจะทำไงล่ะ So you understand the same problem, but different people, different situation, we can deal in different ways. นะคะเพราะฉะนั้นเข้าใจนะคะว่าเรื่องเดียวกันเนี่ยนะคะแต่ว่าเป็นคนเดียวกันแต่อยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันเราก็สามารถจัดการได้อย่างแตกต่างกันเช่นกัน If the sand that can through its vibration can condition the snake to leave the house, he choose to kill the house, is definitely not good. He go against ahimsa. If the sand who has the capacity to convince the snake to leave the house, he choose to kill the snake, that is against ahimsa. นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นนักบุญนะคะคนที่มีศักยภาพในการที่จะส่งกระแสจิตให้งูมันออกไปจากบ้านนะคะแต่ดันเลือกวิธีการที่จะฆ่างูนะคะอันนี้แหละถือว่าผิดหลักอหิงสา But if it is me and you that we don't know how to do this thing, then we are justified to kill. นะคะแต่ถ้าเป็นเองกับเป็นข้านะคะโง่มากแล้วก็ไม่มีอำนาจจิตพิเศษนะคะไม่รู้จะทำยังไงนะคะเพราะฉะนั้นมันก็มีเหตุผลที่จะฆ่างู This is self-defense. นะคะอันนี้ก็คือการป้องกันตนเอง So ahimsa must give scope for self-defense. นะคะเพราะฉะนั้นอหิงสาจะต้องเปิดโอกาสให้มีการป้องกันตนเองด้วย In nature, everybody has a protection. นะคะในธรรมชาติทุกคนควรจะมีโอกาสได้ป้องกันตนเอง The rose have the thorn. นะคะในธรรมชาติเราจะเห็นกุหลาบไหมกุหลาบมันก็มีหนาม This is for protection, เพื่อ self-defense. มันจะได้ป้องกันตนเองไม่ให้ใครมาเด็ดมันง่ายๆออกสวยปันนั้น So we see in the nature many things. But if I go in the forest to kill the tiger or to catch the snake, that is different. This is not necessary that I do that to save my life. It is just an entertainment that is very cruel against ahimsa. นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าป่าไปนะคะไปฆ่างูหรือฆ่าเสือดำหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นหลักอหิงสาเพราะว่ามันไม่ได้เป็นธรรมชาติของเราที่เราจะเข้าป่าไปทำอะไรอย่างนั้นอันนี้ถือว่ามันเป็นเรื่องของความเหี้ยมโหดร้ายนะคะมันผิดหลักอหิงสาแน่นอน So what about the other human beings? นะคะแล้วมนุษย์คนอื่นล่ะ
the other human beings, we cannot consider inborn enemies. We must consider friends. นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นมนุษย์นะคะที่เป็นต่างมนุษย์ต่างคนกันเนี่ยนะคะเราไม่สามารถจะคิดได้ว่าเขาเกิดมาเป็นศัตรูนะคะเพราะว่ามนุษย์เกิดมาเป็นเพื่อนกับมนุษย์อ่ะ So it is not allowed to go around killing people. เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เป็นสิ่งที่อนุญาตนะคะว่าเราจะเดินไปแล้วฆ่าคนเล่น But there are situations where maybe it is justified. นะคะแต่มันมีสถานการณ์บางอย่างนะคะที่เราอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่นะคะยุติธรรมที่เราจะออกไปป้องกันตัวเอง When a human being become your enemy. นะคะเวลาที่มนุษย์กลายเป็นศัตรูของมนุษย์ We call this atatai. นะคะเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าอัตตายี It is what is the atatai? The one who, by the use of force, of brute force, he wants to take possession of your property. นะคะอัตตายีก็คือคนที่ใช้กำลังอันหยาบกล้าวแข็งแกร่งก้าวร้าวนะคะต้องการแย่งชิงทรัพย์สิน Abduct your spouse. นะคะมาข่มเหงรังแกคู่ครองหรือว่าคนที่เรารัก Come with weapon to murder you. นะคะเขามาพร้อมกับอาวุธเพื่อที่จะพยายามฆ่าเรา He want to snatch away the wealth that you have. นะคะอยากจะมาแย่งชิงความมั่งคั่งหรืออะไรต่างๆที่เรามี He set fire to your house. นะคะไอ้กลุ่มคนที่จะมาเผาบ้านเรา He wants to take the life by giving you poison. นะคะอยากจะเอาชีวิตเราโดยการวางยาพิษ So etc. และอื่นๆเหล่านี้ So this kind of people who behave like this in relation to you, then you must consider they are your enemies. And you have to defend yourself. If necessary, you have to kill them. You kill them. นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีคนอย่างนี้นะคะที่เข้ามาหาเราเนี่ยนะคะเราก็จะต้องพิจารณาในการป้องกันตนเองนะคะแล้วถ้าเกิดเราไม่มีหนทางแล้วเราจำเป็นจะต้องฆ่าเราก็อาจจะต้องฆ่าไอ้คนที่มาจู่โจมเราอย่างนี้ The use of force against an aggressor, it is a sign of courage. It is not. If you don't do that, means you are a coward. นะคะแล้วไอ้การใช้กำลังเนี่ยนะคะในการต่อต้านคนที่มาก้าวร้าวคนที่มาข่มเหงเราเนี่ยนะคะเป็นการแสดงออกถึงความกล้าหาญนะคะแล้วถ้าเราไม่ทำเนี่ยนะคะเราเนี่ยแหละไอ้ขี้ขลาด If somebody attack your country, you must defend your country. นะคะถ้าใครมาจู่โจมประเทศเราเนี่ยนะคะเราก็ต้องปกป้องประเทศ If somebody attack what is just, what is right, you must defend. นะคะแล้วถ้าเกิดใครมาทำลายความยุติธรรมระบบศาลยุติธรรมของประเทศเราก็ต้องปกป้อง There are circumstances where you have to do a preemptive strike. นะคะ Preemptive means before the person act, you act. นะคะแล้วบางครั้งเนี่ยนะคะเราอาจจะต้องมีการสไตรค์โดยการทำก่อนด้วยซ้ำนะคะก่อนที่เขาจะมาจัดการเราจัดการเขาซะก่อน When you are sure that the person wants to kill you, then you don't need to wait for him to kill you. You can act before he starts. นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามั่นใจนะคะว่าใครฆ่าเราแน่นะคะเราอาจจะวางแผนนะคะจัดการกับเขาก่อนที่เขาจะลงมือฆ่าเรานะคะเพราะมันอาจจะไม่ทัน But you must be intelligent. นะคะแต่เราต้องฉลาดนะ If the enemy is very strong, then you cannot directly confront. นะคะเพราะว่าถ้าศัตรูของเราเนี่ยแข็งแรงมากเราก็คงจะนะคะเผชิญหน้ากับเขาตรงๆลำบาก When somebody do injustice, what are you supposed to do? นะคะเวลาใครบางคนเนี่ยนะคะก่อความยุติธรรมยุติธรรมกับเราควรจะทำไง Somebody will say we must forgive. นะคะบางคนก็บอกให้อภัยเขาไปเถอะ But we should not forgive unless the person is rectified. นะคะแต่เราก็ไม่ควรจะอภัยพร่ำเพรื่อนะคะยกเว้นว่าคนคนนั้นมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขตนเองแล้ว If the thief is stealing, you cannot just forgive. First, you must be sure that he will not steal again. นะคะถ้าเกิดไอ้โจรเนี่ยนะคะมันยังขโมยอยู่เนี่ยนะคะเราให้อภัยไม่ได้แต่เราจะต้องมั่นใจว่าเขาจะไม่ขโมยอีก Then when he rectify his behavior, he show that repentance, then you may forgive. นะคะแล้วเมื่อเขาแก้ไขตนเองนะคะเขาแสดงถึงความสำนึกนะคะความเสียใจที่เขาทำสิ่งนั้นเนี่ยนะคะตอนนั้นเราให้อภัยได้แล้ว Otherwise, this just blank
get forgiveness, it is nothing but endorsing immorality. นะคะแต่การให้อภัยพร่ำเพรื่อเนี่ยนะคะมันไม่ได้สิ่งใดเลยนะคะเพียงแต่การสนับสนุนให้ความไม่มีคุณธรรมมันยังอยู่ในสังคม If the society is civilized and it works, it is better not to take justice in your own hands, but let the law do that. นะคะแต่ถ้าสังคมเรามีอารยธรรมเพียงพอนะคะเราก็อาจจะไม่ต้องทำด้วยตนเองนะคะให้กฎหมายมันทำ If the law is not proper, better change the law. นะคะแต่ถ้ากฎหมายมันไม่เหมาะสมนะคะหรืออะไรต่างเปลี่ยนกฎหมายดีกว่า So in the concept of ahimsa, what do you think about this? นะคะในความคิดเกี่ยวกับเรื่องอหิงสานะคะเราคิดเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ยังไงบ้างนะคะ So you think few minutes because I need also few minutes. นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ลองคิดกันไปนะคะสัก 2-3 นาทีเพราะดาด้าต้องการขอเวลานอกชั่วคราว 2-3 นาทีนะคะเราคิดยังไงนะคะว่าการฆ่าตัวตายเกี่ยวข้องกับอหิงสาไหมการทำแท้งล่ะเกี่ยวข้องกับอหิงสาอย่างไรการกินเนื้อสัตว์การป้องกันตนเองจากศัตรูที่จะมาทำร้ายเราการใช้ยาเสพติดนะคะหรือว่าไอการปลดอาวุธคนอื่นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอหิงสาอย่างไรบ้างนะคะลองคิดกันแป๊บๆคนที่อยู่พูดเลยอยากพูดก็พูดเปิดเลยparticipant กรุณาเสียงเพลงที่เราไม่ได้เปิดเสียงปิดนิ้วให้เขาออกความเห็นหน่อยโจเสียงดีเนาะชุ่มคอเนาะพี่ค่ะเดี๋ยวดาด้ากลับมาเนี่ยจะมีใครออกความเห็นไหมคะถามคำถามพอค่ะก็คือแบบว่าเนี่ยค่ะฆ่าตัวตายการทำแท้งการกินเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวถ้าใครจะสนใจก็ตอบเลยนะคะเสียงก้องตุ้มจริงๆมันเป็นโดนเสียงเพราะว่ามันมีสะท้อนนี่ข้อแรกเลยยังข้อแรกเลยนะหิงสาแต่เราบอกอาทิตย์หน้าบ้างแต่อหิงสานี่มันกว้างจริงนะข้อนี้มันกว้างอ่ะฆ่าแมงสาบเนี่ยสมควรฆ่านะทำไมคะเจ๊ก็ถามในภาษาอังกฤษด้วยมีซิสเตอร์ที่เขาจะ Sister in Vietnam if you want to share your idea you can share when Dada is away เป็นยังไงIt's waiting for a few minutes เป็นยังไงเราจะออกกับ audio Oh Dada has fun no chance anymore ก็ให้ try to let them talk แบบให้ participant บอกดาด้าอย่างนี้ครับ so no chance maybe they will try ต่อเถอะเสียงกล้องแล้วอ่ะเสียงกล้องค่ะกล้องมากเลยเสียงที่เป็นอย่าง Somebody have the mic on? Yeah เป็นเลยเราออก it is ฉีก Put it off. Otherwise. นะคะปิดซะทำไมงั้นมันกล้อง So we go to the second point. นะคะเราก็ไปประเด็นที่2นะคะไม่ใช่อัสเตยะไม่ใช่อหิงสาแล้วนะ So now we rush more a bit faster because that was the crucial point. นะคะคราวนี้เราก็จะไปเร็วขึ้นนะคะเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่สำคัญที่จะต้อง Satya means the use of mind, the use of intellect, keeping in view the welfare of everybody. นะคะเพราะฉะนั้นสัตยาเนี่ยนะคะก็คือการใช้ปัญญาของเราเนี่ยนะคะคิดถึงประโยชน์ของทุกๆคนนะคะให้ได้มากที่สุด There is no English word. There is no English word. สัตยาเนี่ยไม่ได้มีคำภาษาอังกฤษสำหรับคำว่าสัตยา It doesn't mean exactly truth. นะคะ
แต่สัตยาไม่ได้แปลว่าความสัตย์หรือว่าความจริงอย่างเป๊ะ Truth is, in Sanskrit, is called Rita, not Satya. ๆนะคะความจริงในภาษาสันสกฤตเขาเรียกว่าริตตาไม่ได้สัตยา You see, sometimes truth, the actual fact, can be used with a malevolent intention. นะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเอาความจริงมาใช้เนี่ยนะคะอาจจะใช้ไปโดยความตั้งใจที่จะทำร้ายก็มี Suppose I know something about you, อย่างเช่นเราไปรู้ความลับของใครบางคนที่เป็นความจริง something not good. อะไรบางอย่างที่ไม่ดี I expose in front of everybody. นะคะเอามาประจานต่อหน้าทุกๆคน My intention is to destroy you. นะคะความตั้งใจก็คือเอาความจริงมาทำลายคน So I am telling the truth. แม้ว่าเราจะบอกกล่าวความจริงก็ตาม I am using the truth to do something bad. นะคะแต่เราก็ใช้ความจริงเป็นอาวุธนะคะทำในสิ่งที่ชั่วร้าย But Satya will not allow that. แต่สัตยาจะไม่ทำอย่างนั้น Satya means there is a benevolence. สัตยาเนี่ยที่สำคัญจะต้องคิดถึงประโยชน์ส่วนรวม When I do something, when I tell something, I keep in mind the welfare of the people. เพราะฉะนั้นสัตยาเนี่ยนะคะเวลาที่จะพูดหรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยนะคะจะคิดถึงประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ If there is a conflict between benevolence and truth, then I must favor benevolence. นะคะแล้วถ้าเกิดมันมีความขัดแย้งระหว่างประโยชน์ของส่วนรวมกับความจริง เราจะต้องเลือกประโยชน์ของคนส่วนรวมมากกว่า It means benevolence more important than truth. นะคะแปลว่าประโยชน์ของคนส่วนใหญ่มีความสำคัญมากยิ่งกว่าความจริงซะอีก But normally we can tell the truth, but in case of conflict, then we cannot tell the complete truth. นะคะเพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วนะคะเราสามารถพูดกล่าวบอกกล่าวความจริงได้ แต่ถ้ามันมีความขัดแย้งระหว่างความจริงกับประโยชน์ของคนส่วนรวมเราจะต้องเลือกประโยชน์ So suppose there is an accident สมมติว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น and the child died. นะคะแล้วลูกตาย Then you go to the mother house. เราก็อาจจะไปบ้านคุณแม่ If you tell truth, means you tell your child died. นะคะถ้าเราไปบอกความจริงบอกว่าลูกเองตาย But you cannot tell like this. แต่ถ้าเราไปบอกอย่างนั้นตรง You will tell something that oh, your child is a little bit sick. ๆนะคะเราก็ทำร้ายแม่นะคะแล้วก็อาจจะบอกว่าลูกป่วย You prepare her mind ก็แปลว่าเตรียมจิตของแม่ทีละขั้นทีละตอน slowly. So you don't use the truth, you use benevolence. นะคะเพราะฉะนั้นกรณีอย่างนั้นนะคะเราไม่ได้ใช้ความจริงนะคะแต่เราใช้สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนคนนั้น So in our opinion, Satya is higher than Rita. นะคะเพราะฉะนั้นนะคะในความคิดของเราเนี่ยนะคะสัตยาเนี่ยสูงส่งกว่าริต้ามาก But it doesn't mean that I steal something and when the police catch me, I say, no, I didn't do that. แต่ว่ามันไม่ได้สัตยาไม่ได้หมายถึงว่าเราไปขโมยของมาแล้วเวลาตำรวจมาสอบสวนเราบอกว่าเราไม่ได้ทำ This is not Satya, this is just pure lying. นะคะอันนี้นะคะไม่ใช่สัตยานะอันนี้เป็นโกหกแท้ๆเลย แล้วกรณีบอลล่ะมันก็นี่มันก็โกหกแน่ Because there is no benevolence. นะคะเพราะว่าไม่ได้มีประโยชน์เกิดกับใคร Why I'm lying? I'm not lying for the welfare of anybody. I'm just lying to protect the immoral act. นะคะเพราะว่าเราไม่ได้โกหกเพื่อป้องกันประโยชน์กับใครนี่นะคะเราแค่ต้องการบอกว่าตัวเองโอเค So Satya must give hope. นะคะสัตยาจะต้องให้ความหวัง Your friend is sick. นะคะถ้าเกิดเพื่อนป่วย The doctor say he will die in 1 week. นะคะแล้วหมอบอกว่าจะตายใน1 สัปดาห์ You are not going there to tell him you will die in 1 week. นะคะเราคงจะไม่เดินไปบอกเพื่อนหรอกว่าเองจะตายใน1 สัปดาห์ You will tell him or her, you will tell, don't worry, we can do it. There is medicine, you can recover. นะคะเราก็คงจะไปบอกเพื่อนนะคะบอกว่าอย่าเป็นกังวลไปเลยนะคะมันมีหนทางอยู่นะคะเดี๋ยวเธอก็หาย Give hope. นะคะให้ความหวัง Hope can do many miracles. นะคะความหวังอาจจะสร้างความมหัศจรรย์ได้มากมายก็ได้
Asteya means non-stealing. Don't take things that belong to others. นะคะอสเตยาก็คือการไม่ไปเอาของคนอื่นมาเป็นของตน So there are 4 types of stealing. นะคะมีการขโมยอยู่4ชนิด The stealing, normal stealing, that physical. นะคะอันที่หนึ่งก็คือการขโมยทางกายภาพนะคะก็ขโมยทั่วๆไปหยิบเอาต้ง Then the planning of stealing. ๆนะคะและอีกอันหนึ่งก็คือการวางแผนว่าจะ I want to go to the mall to steal. What can I steal in the mall? นะคะวางแผนว่าจะขโมยยังไงนะคะถ้าจะเข้าห้างจะขโมยยังไงดีหนอ To steal something. Yeah. นะคะเพื่อที่จะไปเอาของคนอื่นมาวางแผน This is my plan. นะคะอันนี้มันเป็นการวางแผน But then the guard is there. แต่ว่ามันมียามอยู่นี่หว่า So I don't steal because I'm afraid. นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ขโมยนะคะเพราะว่ากลัวโดนยามจับได้ This is also stealing นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการขโมยเช่นกัน because it already happened in your mind. เพราะว่ามันเกิดขึ้นในจิตของคุณละ Another way of stealing is not to give others what is due to them. นะคะอีกอันหนึ่งของการขโมยก็คือการไม่ให้ในสิ่งที่เขาควรจะได้ไปริดรอนในสิ่งที่เขาควรจะได้ Somebody works for you. นะคะมีคนงานบางคนทำงานให้กับเรา And you don't pay them the proper salary. นะคะแล้วเราก็ไปหักเงินเดือนเขานะคะก็ควรจะได้เท่านี้แต่เราบอกว่าไม่ได้ You take advantage of their desperate situation and just give half. นะคะแล้วเราก็เอารัดเอาเปรียบนะคะสภาวะที่เขาลำบากอยู่นะคะเราให้เงินเดือนมาสักครึ่งเดียว This is also stealing. อันนี้ก็ถือว่าขโมยเช่นกัน Or maybe somebody give you a book นะคะเช่นบางคนให้หนังสือเรามา and you don't give back. นะคะแล้วเราก็แกล้งคืนไม่ลืมที่จะคืนเขา That is also stealing. นะคะไอการยืมของมาแล้วลืมคืนเขาก็เป็นการขโมยเช่นกัน Oh, you are planning to cheat the others, to take from others something, but you don't do that. Then that is also stealing. นะคะเพราะฉะนั้นไอความคิดที่จะโกงใครบางคนนะคะแต่เรายังไม่ได้ทำนะคะอันนั้นก็ถือว่าเป็นการขโมยเช่นกัน So those people who suffer so much, somebody is stealing from them. นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่เกิดความทุกข์ทรมานอย่างมากมายนะคะเพราะมีคนไปเอาของเขามา So even other way of stealing is this. I mean, maybe if you are selling milk, you put water. นะคะแล้วก็ยังมีการขโมยอีกหลายแบบนะคะอย่างเช่นการปลอมปนสินค้านะคะเราขายนมแต่เราเติมน้ำเข้าไปในนม So 1 liter of milk you make 2. นะคะนมจริงๆเรารีดมาได้1 ลิตรนะคะแต่เราทำให้มันเป็น2 ลิตร There is a story about this. นะคะมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้ One man was selling milk. นะคะมีชายคนหนึ่งนะคะไปขายน้ำนม So he come to the house of Bangkok, your house maybe. นะคะก็ไปตามบ้านของคนในกรุงเทพนะคะอาจจะมาบ้านเรา You say, how much I should pay? นะคะควรจะจ่ายเท่าไหร่ล่ะ He said, 30 baht. เราก็บอก30 บาท Then he come tomorrow again. แล้วพรุ่งนี้ก็มาอีก And then you say, you see, I want to buy the milk, but I want to buy cheaper. นะคะเราก็จะบอกกับชายคนนี้ว่าเราอยากจะซื้อนมแต่อยากจะซื้อถูกกว่านั้น Then the man come and say, okay, I will bring tomorrow cheaper. นะคะชายคนนั้นก็บอกว่าได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอานมที่ถูกกว่ามา So he said, 20 baht. นะคะ20 บาท And then after 1 week, you said, but I like to have it cheaper. นะคะแล้วพอผ่านไปอีกสัปดาห์นึงเราบอกว่าเราอยากจะได้ถูกกว่านั้นอีก And the man said, yeah, tomorrow I bring cheaper. นะคะแล้วชายคนขายนมก็บอกพรุ่งนี้จะเอาที่ถูกกว่านั้นมา 10 baht. 10 บาท And then after some time, he said, but I want to buy cheaper. นะคะแล้วพอเวลาผ่านไปอีกก็บอกว่าอยากจะซื้อถูกกว่านั้น And the man said, yes, I can make it cheaper, but I cannot guarantee the same color. นะคะชายคนนั้นก็บอกว่าทำให้ถูกลงได้แต่ไม่สามารถที่จะสัญญาได้ว่ามันจะเป็นสีเดิมนะ Because what the man can do, the cost of the milk is that, so if he want to give you more, he must put water. นะคะเพราะฉะนั้นไอ้ชายคนขายนมจะทำยังไงได้นะคะเราอยากจะกดราคาเขาลงมากๆเขาก็ต้องเติมน้ำแต่ปรับสี Bribing is also stealing. นะคะไอ้การติดสนบน
สินบนเนี่ยก็เป็นการขโมยเช่นกัน The government officer that take a bribe is stealing from you. Sometimes he is stealing also from the government. นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ข้าราชการเนี่ยนะคะที่รับสินบนนะคะก็ถือว่าเป็นการขโมยจากเรานะคะแล้วก็ขโมยจากรัฐบาลด้วย Corruption. นะคะการคอร์รัปชันช่อฉน Suppose the police stop you in the street. นะคะสมมติว่าตำรวจนะคะจะจับเราในถนน They stop me many times. นะคะหลายครั้งจะจับดาด้าด้วยจะปรับดาด้า So they give you fine. ก็ส่งค่าปรับให้ Then you tell, fine, so complicated. Can I pay you now? นะคะโอ้ยใบเสร็จอะไรเงี้ยโอ้โหมันซับซ้อนจ่ายเลยได้ป่ะ Okay. We finish like that. นะคะแล้วโดยปกติเราก็จะยัดเงินที่น้อยกว่าแล้วก็จบลงอย่างนี้ไม่ต้องมีใบส่งใบเสร็จใบ But สั่ง it means stealing from the government. แปลว่าเราก็ริดรอนจากเงินที่รัฐจะได้รับ Because the money don't go to the government, it goes to the นะคะ police. เพราะว่าเงินทองจะเข้ากระเป๋าตำรวจไม่ได้เข้าคลังรัฐ And then exploitation. นะคะแล้วการเอารัดเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงต่าง So this is all part of asteya, part of Okay. stealing. ๆทั้งหมดเหล่านี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของอัสเตยานะคะของการไม่ขโมย So if you follow asteya, you will not do these things. นะคะถ้าเราปฏิบัติตามอัสเตยาเราทำตามนี้ไม่ได้ทั้งหมด You understand? Not so easy. It's not just not to take something from the shop. นะคะเพราะฉะนั้นอัสเตยาเนี่ยไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเพียงแต่การไม่หยิบของคนอื่นเนี่ยนะมันไม่ได้ง่ายแค่นั้น Sometimes living an honorable life is difficult. นะคะบางครั้งการใช้ชีวิตที่ทรงเกียรติมันไม่ได้ง่ายนะ Brahmacharya means to remain attached, absorbed in the universal consciousness. นะคะส่วนข้อ4เนี่ยนะคะบรมชาริยานะคะก็คือการดำรงเชื่อมต่ออยู่กับจิตสำนึกบริสุทธิ์อยู่ตลอดอะไร Chintana. ดีดีจิตเลขา Tell her to stop. ดีดีแมวครับปิดมิวได้ไหมคะดีดีแมวมันดัง โอเคค่ะ Thank you. So, to remain, to treat all the objects of this world like expression of this supreme entity. นะคะการเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆในโลกนี้นะคะเหมือนกับสิ่งต่างๆในโลกนี้เป็นการแสดงออกของจิตสำนึกบริสุทธิ์ To feel that everything in this world is nothing but the expression of this spiritual entity. นะคะไอการรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี้ยไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะแต่เป็นการแสดงออกของจิตจักรวาลของจิตสำนึกบริสุทธิ์ So, Brahmacharya does not mean celibacy. That doesn't mean celibacy. นะคะเพราะฉะนั้นบรมชาริยาพรหมจรรย์เนี่ยนะคะไม่ได้แปลว่าการครองตัวเป็นโสดนะแต่การเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นจิตจักรวาล Then the last of the yama is a parigraha. นะคะแล้วส่วนสุดท้ายของยามะก็คืออภริกหา Means no indulgence in the enjoyment of this amenity which are superfluous. นะคะการไม่หมกมุ่นในความเพลิดเพลินกับสิ่งที่อำนวยความสะดวกนะคะซึ่งมันเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยเกินจำเป็น In other words, use what you need. นะคะเพราะฉะนั้นกล่าวอีกในหนึ่งก็คือใช้เฉพาะที่เราจำเป็นต้องใช้ Why you should keep what you don't need? นะคะเราจะเก็บไอ้สิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ไว้ทำอะไร One time there was this Mother Teresa. มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ She was in Milan. นะคะแม่ชีเทเรซาไปอยู่ที่เมืองมิลาน And then one rich man came. แล้วมีชายที่ร่ำรวยคนหนึ่งมาหาเธอ He wanted to offer one villa. He has a big house to give. นะคะก็จะบริจาควิลล่านะคะก็คือคฤหาสน์หลังใหญ่ให้กับแม่ชีเทเรซา So the staff of Mother Teresa, they were very excited. นะคะพวกคนที่ทำงานนะคะให้กับมัตเตอร์เทเรซาตื่นเต้นกันมาก But then Mother Teresa thanked him very politely, but said, "It is okay, but thank you, but I don't need." นะคะแต่มัตเตอร์เทเรซานะคะกลับขอบคุณนะคะแต่ว่าไม่ได้จะมีความจำเป็นสำหรับดิฉัน
So the staff, they were quite surprised. นะคะพวกลูกน้องทั้งหลายก็เกิดความรู้สึกประหลาดใจ So they asked, why you refuse? This is a very beautiful house. นะคะทำไมปฏิเสธล่ะมันเป็นบ้านที่สวยงามเหลือเกินคฤหาสน์งดงามจัง And Mother Teresa, she replied, the thing that I cannot use, they are too heavy to carry. นะคะมาเตอร์เทเรซาก็ตอบบอกว่าของที่ใช้ไม่ได้มันหนักที่จะแบกเป็นภาระ So do not carry the thing that you don't need. นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าแบกภาระในสิ่งที่เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ Depending on your circumstances, you may need a big house, you may need a small house. If you are a king, you need a big palace. นะคะเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเรานะคะคนบางคนอาจจะต้องใช้บ้านใหญ่บางคนก็ใช้บ้านเล็กๆก็พอถ้าเราเป็นกษัตริย์เราอาจจะต้องมีพระราชวังอันใหญ่โต So what is necessary for your activity, for your life, comfortable, it is okay. But more than that, it is a parigraha. นะคะเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่านะคะสิ่งที่จำเป็นสำหรับกิจกรรมต่างๆของเราการใช้ชีวิตของเรามันมีแค่ไหนนะคะถ้าเรามีมากเกินกว่านั้นก็ถือว่าเป็นอภริกหา So you see here, control over the subjectivity is brahmacharya. นะคะการควบคุมนะคะในสิ่งที่จิตใจเราเป็นผู้ประทาน Means you feel everything is the expression of this. นะคะเรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการแสดงออกของจิตจักรวาลแล้วก็อันนั้น But control over the objectivity, it is a parigraha. นะคะแต่การควบคุมในเรื่องของสิ่งที่ถูกกระทำแล้วก็นั่นคืออภริกหาครูแมวหมายังเห่าอยู่เลยครูแมว She want to make noise. Sabotage. So according to time, space, and person, the people require certain things. นะคะมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของเวลาสถานที่และบุคคลเราก็อาจจะต้องการสิ่งที่มันแตกต่างกันไป It is our opinion that to some extent, the society also should have something to say about this. นะคะเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับทัศนะของเราเนี่ยนะคะแล้วก็สังคมด้วยนะคะที่จะกล่าวอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง We are not in favor of absolute freedom in the business of accumulation. นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้มีเสรีภาพนะคะในเรื่องของการสะสมเท่าไหร่ Society must say something because accumulation of few people means the poverty of many other people. นะคะสังคมจะต้องเป็นคนกำหนดเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าการรวยมากเกินไปของคนบางคนเนี่ยนะคะก็จะก่อให้เกิดความยากจนในคนหมู่มากนะคะเพราะฉะนั้นสังคมจะต้องเป็นตัวกำหนดเป็นคนกำหนดเรื่องนี้ด้วย So a good society means there is a help of the member and their cooperation. นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสังคมที่ดีนะคะมันก็ต้องได้รับความช่วยเหลือนะคะแล้วก็การร่วมมือร่วมใจของสมาชิกในสังคมด้วย So it is necessary that the society exert some control over the individual conduct and accumulation, expenditure, wealth. นะคะเพราะฉะนั้นมันก็มีความจำเป็นนะที่สังคมจะต้องแสดงอะไรบางอย่างในการควบคุมนะคะพฤติกรรมการใช้จ่ายหรือการสะสมของปัจเจกชนของคนในสังคมอยู่ด้วย So the principle of Yama and Niyama are the guideline to do that. นะคะเพราะฉะนั้นหลักการของยามะนิยามะเนี่ยนะคะถือว่ามันเป็นข้อแนะแนวทางนะคะเพื่อที่จะทำสิ่งนั้นได้ So this is 3 o'clock already. So what to do? We go on. yes บ่าย3แล้วนะคะเราต่อกันเลยนะ I am very easy for me to go home because you cannot protest. นะคะดาด้าต่อได้ง่ายๆเลยนะคะเพราะว่าไม่สามารถมีใครประท้วงได้ So the niyama are the principle of harmony within our own self. นะคะส่วนนิยามะเนี่ยนะคะก็คือการเกิดความประสานสอดคล้องภายในตัวเราเอง Even if there is not anybody in this world, still we can do that. นะคะแม้ว่าจะไม่มีใครใดๆในโลกนี้นะคะเรายังปฏิบัติตามหลักการเหล่านี้ได้ So the first is socha, the purity of the body and the mind. นะคะหลักข้อแรกของนิยามะคือชาวชานะคะก็คือความบริสุทธิ์ของกายและจิต Second is santosa, proper contentment. นะคะข้อที่2คือสันโดษเนี่ยนะคะความพึงพอใจที่เหมาะสม Third is tapa, to undergo hardship to obtain the goal. นะคะข
ข้อที่3คือตบะเนี่ยนะคะก็คือการทนยากลำบากเพื่อประโยชน์ของผู้คนเพื่อบรรลุเป้าหมายบางประการ Svadhyaya is study and understanding of the scripture, the philosophy. นะคะสวัสยายานะคะก็คือการศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ในปรัชญาในพระธรรมคำสอน And Ishvara Pranidhana is meditation. นะคะส่วนอิชวราปณิดานนะคะอิสวนปณิธานก็คือการฝึกสมาธิ Socha means cleanliness. ชาวจ้าเนี่ยนะคะก็คือความบริสุทธิ์ Physical, ทางกาย external, ภายนอก means the body and the environment, the clothes. นะคะแปลว่าร่างกายของเราเสื้อผ้าสภาพแวดล้อม Internal, food, ภายในก็ได้แก่กินอาหารที่มันสะอาดบริสุทธิ์ evacuation, all these things. นะคะได้มีการถ่ายท้องประจำอะไรประมาณนี้ Sorry. Okay. Psychic, ทางจิตใจ external means the psychic in relation to the external world. นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับโลกภายนอกด้วยเช่นกัน Some control over the inferences, over the things that come to us. นะคะก็คือควบคุมสิ่งที่อาจจะมากระทบกับจิตเรา Control over what we see, what we listen, what we touch. นะคะก็ควบคุมในสิ่งที่เราจะไปเห็นเราจะได้ยินหรือไปสัมผัส Internal, it is about our mental tendencies, our memories. นะคะส่วนภายในนะคะก็คือความทรงจำนะคะหรือความคิดภายในอย่าปล่อยให้คิดลบ Here, there is one about the external psychic. There is the teaching of Lord Buddha, which is important. นะคะอันนี้ก็สำคัญนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความบริสุทธิ์จากโลกภายนอกนะคะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า Chakuna samvaro sadhu, sadhu sutena samvaro, chanena samvaro sadhu, sadhu jivaya samvaro, kayena samvaro sadhu, sadhu vachayam samsavaru, manasa samvaru sadhu, sadhu sabbata samvaru. You can directly read in Thai. นะคะก็ประมาณอันนี้มาจากพระพุทธเจ้านะคะจักขุนาสังวโรสาธุสาธุนะคะโสเทนาสังวโรสาธุสาธุนะคะอะไรที่เห็นอะไรที่ได้ยินนะคะเจตนานะคะคือความคิดนะคะสังวโรสาธุสาธุนะคะชีวหาก็คือลิ้นสังวโรสาธุสาธุกายเยนาสังวโรก็สำรวมกายนะคะแล้วก็มโนสาเนี่ยนะคะก็คือความคิดอะไรทั้งหลายนะคะส่วนใหญ่ก็คือให้เราสำรวมในสิ่งที่เราไปสัมผัสสัมพันธ์ด้วยนะคะ When we move in this world, we don't have control over everything. นะคะเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้นะคะเราอาจจะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ So sometimes we can see the great eating นะคะบางครั้งเราก็อาจจะไปเห็นสิ่งที่ทำให้ or smell something. นะคะอาจจะไปเห็นสิ่งที่ทำให้เกิดกิเลสหรือไปได้กลิ่นอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดกิเลสได้ We cannot control everything. เราคุมทุกอย่างไม่ได้ But to indulge in that is wrong. นะคะเราควบคุมสิ่งที่มาแตะต้องเราไม่ได้นะคะแต่ว่าการยอมให้ตัวเองไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนั้นอันนั้นผิด One time my guru punished one dada, not me, another one, because he looked one dirty picture. นะคะแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะครูลูกเนี่ยนะคะก็ทำโทษดาด้าอยู่คนหนึ่งนะคะไม่ใช่ดาด้าคนนี้นะเพราะว่าไปดูภาพลามกรูปหนึ่ง But the dirty picture was in one office where he went. นะคะก็คือไอ้ภาพลามกเนี่ยนะคะมันไปอยู่ในสำนักงานที่ดาด้าคนนั้นไปเยี่ยมชม So the dada got angry because he said, "How can I control? It was there. How can I not see?" นะคะแล้วดาด้าก็เลยโกรธขึ้นมานะคะว่าครูลูกจะมาทำโทษผมได้ยังไงผมจะรู้ได้ยังไงผมไม่รู้หรอกว่าในห้องนั้นมีภาพลามก And the guru said, "Yes, it is right. ครูลูกก็บอกว่าก็ถูกนะอย่างที่เองพูดนั่นแหละ You cannot avoid to see." เองเลี่ยงไม่ได้ที่จะมองภาพลามกนั้น But then after you saw, you look again. นะคะแต่พอเองเห็นแล้วเองจ้องมันอีกอะ So that is the point that I punish you. นะคะที่เราทำโทษเจ้าวันนี้นะเพราะว่าเองมองจ้องอีกครั้งที่สองนั่นแหละ So you understand? Don't look again.
เพราะฉะนั้นเข้าใจหรือยังอย่าไปจ้องมองมันอีกอย่าไปหมกมุ่นในสิ่งนั้น Be careful. If something comes, because this world is like that, don't repeat it knowingly. นะคะก็ให้ระมัดระวังนะคะเพราะโลกเราเป็นอย่างนี้แหละประเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปสัมผัสสัมพันธ์กับอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะแต่ว่าอย่าไปจ้องมองมันอีกนะคะโดยที่เรารู้ตัวนะคะปล่อยเราไปตามกระแสแล้วก็ไปหมกมุ่นอีก Because what we allow to come inside the mind, then it will be there. It will be stuck in the mind. นะคะเพราะว่าสิ่งที่เราปล่อยให้มันเข้ามาในจิตเนี่ยนะคะมันก็จะกลายเป็นอยู่ในจิตนะคะมันจะค้างอยู่ในจิตเรานาน So this cleanliness, it is part of cleanliness. นะคะอันนั้นก็คือเป็นส่วนหนึ่งของเช้าชาความบริสุทธิ์ Santosa means maintain a proper balance, a proper contentment. นะคะสันโดษก็คือนะคะการดำรงความมีดุลยภาพนะคะความพึงพอใจให้เกิดขึ้นอยู่กับเราเสมอ I am realized that all of us, we want to be happy, but in another place, in another time. นะคะดังนั้นก็รู้สึกว่านะคะเราทุกคนเนี่ยต้องการมีความสุขนะคะแต่อาจจะไปมีความสุขอยู่ที่อื่นในเวลาอื่น Okay, when I go to this Chiang Mai, I will be happy there. ๆนะคะเวลาดาด้าไปเชียงใหม่ดาด้าก็จะมีความสุขที่เชียงใหม่ So you postpone your happiness when you go to Chiang Mai. นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเลื่อนความสุขของเราเวลาที่เราไปนะคะเชียงใหม่ When I get my new phone, then I will be happy at that time. New phone New phone, and phone. อ๋อเวลาถ้าดาด้าได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ดาด้าก็จะมีความสุขเวลาได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ Okay, when I will meet my beloved, then I will be happy. นะคะถ้าเราไปเจอกับคนรักของเราเราก็จะมีความสุข My point is, why you don't want to be happy now? Why you want to be happy after all the time? นะคะเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าทำไมเราไม่ได้อยากจะมีความสุขตรงนี้เวลานี้ตลอดล่ะทำไมเราต้องไปมีความสุขเมื่อเราต้องคอยไอ้สิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นล่ะ Be happy now with what you have. นะคะก็ขอให้เรามีความสุขกับปัจจุบันนะคะกับสิ่งที่เรามีอยู่ในตอนนี้ไม่ต้องไปคอยอะไร So this thing you must think properly. สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดนะคะให้เหมาะสม It means also to keep balance. นะคะมันก็หมายความว่าการรักษาให้เกิดดุลยภาพด้วย To keep balanced mind in every situation. นะคะทำให้จิตเรานั้นน่ะมันมีดุลยภาพในทุกๆสถานการณ์ที่เราไปเจอ Even when you relate to your enemies, you should keep a balanced mind. นะคะเวลาที่เราอยู่ต่อหน้าศัตรูของเรานะคะจิตเราก็ควรจะมีดุลยภาพด้วย Because if we base our contentment in the things that we must get, then we will never achieve because our desires always increase. นะคะเพราะว่าถ้าเราเอาความพึงพอใจของเราไปผูกไว้กับสิ่งที่เราต้องได้รับเนี่ยนะคะเราก็จะไม่เคยมีความพึงพอใจเลยนะคะเพราะว่าเราจะอยากได้มากขึ้นเรื่อยๆ So we have to stop this psychology of fulfilling the desires in order to be happy. Let us try to be happy as we are. นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนะคะปรับเปลี่ยนไอ้ความปรารถนาที่อยากจะเกิดความพึงพอใจเมื่อเราได้นะคะขอให้พึงพอใจในสิ่งที่เราเป็นเรามี Sometimes the mind become unbalanced because suppose we are in a fight. นะคะบางครั้งจิตของเราก็เสียดุลยภาพได้นะคะอย่างเช่นเวลาเราไปทะเลาะกับใคร You have a discussion with a colleague in your work. นะคะเวลาเราไปแลกเปลี่ยนความคิดกับเพื่อนร่วมงานในการทำงาน And this colleague in the work he humiliate you. นะคะแล้วเพื่อนร่วมงานมาเหยียบย่ำนะคะมาเหยียดหยามเรา And you know this is not fair. แล้วเรารู้ว่ามันไม่ยุติธรรม So you are very angry. แล้วบางครั้งเราก็โกรธมาก So you think very bad things about your friend, นะคะเราคิดร้ายเกี่ยวกับเพื่อนเรา your colleague, sorry. นะคะเพื่อนร่วมงาน So you see very negative things about him. นะคะเราเห็นเขาลบเยอะๆมาก But remember, your mind is not balanced. ๆนะคะก็แปลว่าจิตเราไม่มีดุลยภาพ You don't see the real thing. You see only a very unbalanced way to see. นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้เห็นความจริงนะคะ
การเห็นของเรามันบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนไปเพราะว่าอารมณ์ของเราที่มี how to bring the mind in a balanced state. นะคะเราก็ต้องทำจิตของเราให้ไปอยู่ในภาวะเมตุญญภาพ You use auto-suggestion. นะคะเราต้องมีนะคะการปรึกษากับตนเองนะคะการปรับจิตตนเอง Instigating the mind thoughts which are opposite to the one you have. นะคะเราก็อาจจะต้องมีการปรับจิตของเรานะให้มันตรงข้ามกับสิ่งที่เรามาเห็น So if you are thinking very bad things about this person, then exercise your mind to see the positive things about this person. นะคะเช่นถ้าเราเจอใครบางคนเรามีแต่ความคิดลบๆเกี่ยวกับคนคนนั้นพยายามเห็นด้านดีของเขาบ้าง Make your mind balanced. ทำให้จิตของเรามันเกิดดุลยภาพขึ้น This is important. อันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ In the mythology of India, in the Mahabharata, they say only one person, living Krishna's side, only one person was capable of this. นะคะแล้วก็ในมหาภารตยุทธเนี่ยนะคะในนิทานเรื่องนี้นอกจากพระกฤษณะมีอยู่คนคนเดียวเท่านั้นที่มีจิตเป็นอย่างนี้ That was Yudhishthira, นะคะก็คือยุทธิสธิระ who could keep the mind balanced even in battle. นะคะแล้วก็ยุทธิสธิรเนี่ยเป็นคนที่สามารถรักษาจิตของเราของตนเองให้เกิดดุลยภาพได้นะคะแม้กระทั่งอยู่ท่ามกลางสงคราม It looks easy, but what I can say from my experience is it is not easy. Until now, I always fail. นะคะมันอาจจะแลดูง่ายนะคะแต่ดาด้าก็บอกว่ามันยากในการปฏิบัตินะคะจนปัจจุบันเนี่ยนะคะดาด้าบอกว่าล้มเหลวตลอดเลยจิตให้มันเกิดดุลยภาพเนี่ย So we have to work for this. เพราะฉะนั้นนะคะไอการทำให้จิตเกิดดุลยภาพได้เนี่ยนะคะต้องทำงานหนักกับจิต It is a difficult point to achieve. มันเป็นประเด็นที่ยาก Yeah, here it is some what we should do, no? นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะกระทำ If somebody is very happy, sometimes somebody feel jealous, but we should feel friendly. นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครบางคนมีความสุขนะคะเราเห็นเขามีความสุขแล้วเราอิจฉาเนี่ยนะคะให้แสดงความเป็นมิตร Maybe somebody get in trouble and we feel, oh, we deserve it but in the place of substitute this with compassion. นะคะแล้วถ้าเกิดใครบางคนเนี่ยนะคะเกิดไปตกทุกข์ได้ยากอะไรต่างๆมาเราบอกสมน้ำหน้าเองควรแล้วล่ะที่จะได้รับอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าให้มีเมตตา Somebody is making success and then you feel jealous. So substitute this jealousy with the sympathy, encourage him, support him. นะคะคนบางคนประสบความสำเร็จความรุ่งเรืองก้าวหน้าแล้วเราก็อิจฉาในความรุ่งเรืองก้าวหน้าของเขาก็ให้คิดว่าโอเคเราจะให้กำลังใจเขายังไงนะคะสนับสนุนเขา You feel very egoistic. Means you have some good food you want to eat by yourself alone. นะคะบางครั้งเราก็เห็นแก่ตัวมากนะคะเวลามีอาหารที่ดีอยากเก็บไว้กินคนเดียว Change this. Share with everybody. นะคะก็เปลี่ยนมันซะนะคะแล้วก็เอาไปนะคะแบ่งให้ทุกๆคน Lord Buddha has a good teaching. นะคะพระองค์เนี่ยนะคะมีการสอนที่ดี Win the miser with charity. นะคะเอาชนะความตนีด้วยการบริจาค Win the liar by speaking the truth. นะคะเอาชนะคนโกหกโดยการพูดความจริง So this is, I think, not easy. นะคะไม่ใช่เรื่องง่าย So on we go. This already you have seen about this. นะคะสันโดษเราก็คงจะเห็นมาบ้างแล้วล่ะนะคะ So tapa is to undergo hardship to reach the goal. นะคะส่วนตบะเนี่ยนะคะก็คือการยอมทนยากลำบากยอมทนทุกข์ทรมานเพื่อไปบรรลุเป้าหมาย To undergo physical, but not only physical, it can be also mental discomfort with the view to benefit humanity, benefit the others. นะคะบางครั้งเราอาจจะยอมยากลำบากทางกายนะคะบางครั้งทางจิตใจด้วยนะคะเพื่อให้เกิดประโยชน์ที่มันเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ We should look when we do a service to somebody and we take the pain to do this service, we should see this person as the supreme entity. นะคะเวลาที่เราช่วยเหลือใครนะคะแล้วเราก็รู้สึก
ว่าเราทนทุกข์ทรมานเพื่อช่วยเหลือเขาเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าเขาเป็นสิ่งสูงสุดนะคะแล้วเราจะสบายใจขึ้น For when we practice tapa means when we take trouble to do some service, we have to be also. It is not only we have. It is our duty to be intelligent. นะคะแล้วเวลาที่เราจะต้องปฏิบัติตบะนะคะเพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะมันเป็นหน้าที่ของเราจะต้องทำอย่างมีปัญญาด้วย You cannot just go and donate money to the rich. นะคะเราไม่ตบะนะคะเราจะไม่ไปบริจาคเงินทองให้กับคนรวยเด็ดขาด Means your help, your sacrifice should be directed to those who need it. นะคะก็คือไอการเสียสละของเราเนี่ยนะคะควรจะไปยังคนที่จำเป็นต้องใช้มันนะคะเป็นคนที่มีความต้องการมัน So we must understand to whom and how and when to do it. นะคะเราจะต้องเข้าใจนะคะว่าต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าเราควรจะมีตบะกับใครนะคะแล้วก็ทำอย่างไรกับเขาด้วย It is difficult to judge which tapa is bigger, better, how. มันตัดสินยากนะคะว่าตบะอันไหนเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าเจ๋งกว่านะคะดีกว่า Because this is not objective, it is subjective. นะคะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของเชิงเป้าหมายนะของผู้ถูกกระทำนะคะแต่มันเป็นเรื่องของผู้กระทำเอง If a very rich man give 10,000 baht to somebody, it is a good thing. I'm not saying this is not a good thing, but it doesn't make any sacrifice for him. นะคะถ้าคนรวยเนี่ยนะคะบริจาคเงินนะคะ10 ล้านนะคะอันนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นการเสียสละนะคะมันอาจจะเป็นแค่ขนหน้าแข้งเส้นเดียว He doesn't notice it. นะคะเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยด้วยซ้ำกับการกระทำอย่างนี้ But if a poor man give 10 baht, maybe this is sacrifice for him. นะคะแต่ถ้าคนจนๆเนี่ยนะคะยอมรีบเอาเงิน10 บาทมาให้นะอันนี้เป็นการเสียสละของคนจน So from the point of view of tapa, this 10 baht has more value than this. นะคะเพราะฉะนั้นในแง่มุมมองของตบะเนี่ยนะคะไอ้10 บาทเนี่ยมีคุณค่ามากกว่าไอ้10 ล้านของไอ้คนรวย That is why tapa is very powerful. นะคะเพราะฉะนั้นตบะเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่มีพลังอย่างมาก When we build a mission, especially a spiritual mission, tapa is necessary. นะคะเพราะฉะนั้นเราจะสร้างภารกิจนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจทางจิตวิญญาณตบะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง It is not the amount or the what appears, but it is the sacrifice of the people who make the mission. นะคะมันไม่ได้เป็นตัวเลขนะคะมันไม่ได้เป็นปริมาณนะคะที่เสียสละนะคะแต่มันเป็นการยอมนะคะความยอมเสียสละของบุคคลนั้นที่ยอมทำ This teaching is there in the Ramayana. นะคะสิ่งนี้จะอยู่ในเรื่องของรามเกียรติ์ But Rama wanted to build the bridge to go to Sri Lanka to free his wife. นะคะเวลาที่พระรามต้องการที่จะสร้างสะพานไปยังกรุงลงกาเพื่อไปช่วยนางสีดา So Hanuman, the monkey devotee, he brought the mountain. นะคะหนุมานนะคะผู้ยิ่งใหญ่นะคะไปเอาภูเขามา And the squirrel, he brought the pebble. นะคะก็หนุมานตัวใหญ่นะสามารถเอาภูเขามาส่วนกระรอกตัวน้อยเอามาได้แค่ก้อนกรวด And somebody was laughing at the squirrel. นะคะแล้วก็มีคนบางคนเนี่ยนะคะมาหัวเราะเจ้ากระรอกน้อย But Rama said, without this, I cannot make my bridge. นะคะแล้วพระรามก็บอกว่าถ้าเกิดไม่มีก้อนกรวดของเจ้ากระรอกน้อยสะพานสร้างไม่สำเร็จ Not confused by the material thing. นะคะอย่ามาสับสนกับสิ่งที่เราเห็นกับตาทางวัตถุ The psychic power that exists behind is more important. นะคะพลังทางจิตใจนะคะที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังอันนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญยิ่งกว่า But there must be sacrifice. แต่จะต้องมีการยอมเสียสละ Svadhyaya means the study of spiritual things. นะคะส่วนสวัสดยาก็คือการศึกษาสิ่งที่เป็นธรรมะ A understanding. นะคะแล้วก็ความเข้าใจในเรื่องของจิตวิญญาณ So here is Svadhyaya means we try to understand
what is about spirituality. นะคะส่วนยากๆก็คือเราพยายามที่จะเข้าใจว่าอะไรคือเรื่องทางจิตวิญญาณ If we understand, then we don't need to be cheated by this class of people who they have the monopoly about this. นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเข้าใจเรื่องทางจิตวิญญาณเราก็จะไม่ถูกโกงโดยผู้ผูกขาดในเรื่องทางจิตวิญญาณ Because this monopoly they used to exploit. นะคะเพราะว่าพวกผูกขาดทางจิตวิญญาณเนี่ยเคยเอารัดเอาเปรียบผู้คนจากเรื่องนี้ Let every person know. ขอให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจทางเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยด้วยตัวของเขาเอง Keeping good company is also part of Svadhyaya. นะคะไอการที่ว่าเราจะมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะมีเพื่อนที่ดีก็ถือว่าเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งในสวัสดิยา Now we are having Svadhyaya. นะคะอย่างตอนนี้เรามีมิตรที่ดีนะคะอยู่รอบด้านอันนี้เราก็มีสวัสดิยาด้วยเช่นกัน And the last point is Ishvara Pranidhana. นะคะและประเด็นสุดท้ายก็คืออิศวรปณิธาน Ishvara means the controller of the universe. นะคะอิศวรานะคะอิศวรก็คือผู้ควบคุมจักรวาล He controls the thought waves of all the cosmos. นะคะอิศวรานี่จะควบคุมคลื่นความคิดของทั้งจักรวาล So Pranidhana means to understand or to take shelter. นะคะปณิธานเนี่ยหมายถึงการเข้าใจอย่างแจ่มชัดหรือการยอมรับเป็นร่มเงา So Ishvara Pranidhana means to take shelter in Ishvara, in the controller of all this นะคะ cosmos. เพราะฉะนั้นอิศวรปณิธานก็คือการยอมรับนะคะเอาผู้ควบคุมคลื่นความคิดของจักรวาลไว้เป็นร่มเงา So it means to tap in cosmic ideation. นะคะก็คือให้บุคคลตั้งมั่นในอุดมคติของจักรวาล It is a mental effort. นะคะมันเป็นความพยายามของทางจิตใจ So yeah. There are 3 steps. นะคะมีอยู่3ขั้นตอนด้วยกัน Or 4 if you like. 4ขั้น First one, we'll have to detach the mind from the external world. นะคะข้อแรกก็คือเราจะต้องปลดปล่อยจิตให้เป็นอิสระจากโลกภายนอกทั้งหมด Then withdraw the mind from the internal physicality. นะคะแล้วก็มีการรวมจิตนะคะจากกายภาพภายในทั้งหมด Then concentrate at the fixed point. นะคะแล้วก็จุดจ่อไปยังจุดที่กำหนดไว้ Then keep the thought of the cosmic consciousness จากนั้นก็คิดว่ามันมีเรื่องของจิตจักรวาลแล้วดำรงอยู่กับความคิดนั้น around this point. นะคะที่อยู่รอบๆจุดที่เราตรึงเอาไว้ With the use of mantra or maybe other system, we use mantra. Yeah, we keep this ideation. นะคะแล้วอาจจะใช้มันตรานะคะหรือว่าอาจจะใช้ระบบอื่นนะคะลองให้อุดมคติอย่างนี้อยู่กับเราเสมอ In the mantra repetition, there are 3 types. นะคะในการบริกรรมมันตราเนี่ยนะคะมันมีอยู่3ประเภทด้วยกัน When you recite it very loud like this is quite a use. นะคะเวลาเราบริกรรมออกมาดังๆเนี่ยนะคะถือว่าประโยชน์น้อย In low tone, it is better but not good. นะคะและเวลาเราบริกรรมเสียงต่ำๆนะคะก็ถือว่ายังดีกว่านะคะแต่ก็ยังไม่ดี Because mantra is a mental ideation, it should be expressed mentally. นะคะเพราะว่ามันตราเนี่ยมันเป็นอุดมคติทางจิตใจนะคะเพราะฉะนั้นควรจะบริกรรมในจิตใจ This is the better. นั่นเป็นสิ่งที่ดีกว่า So this is in Ishvara Pranidhana, we do also together. นะคะอิศวรปณิธานเนี่ยนะคะบางครั้งเราก็ทำด้วยกัน That is why here we meet every Sunday morning and we do Ishvara Pranidhana collective. นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเจอกันทุกวันอาทิตย์เช้าเนี่ยนะคะแล้วเราก็ทำอิศวรปณิธานด้วยกัน So it is เสมอ cái đọc đúng nghe nó đã sẵn nghe cái đọc ở đấy nó không chữ nào จ้าเบาๆหน่อย so maybe this is mở mở there is the combined effort of everybody. นะคะมันเป็นความพยายามร่วมกันของทุกๆคน So this has a very good results. เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเกิดผลที่ดีงามมาก There is tremendous benefit if you meditate with other people. นะคะมันมีประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลนะคะเวลาที่เรานั่งสมาธิร่วมกันกับคนอื่น Strong mental and
spiritual force also is developed, and it helps us in many aspects of life. นะคะพลังทางจิตที่เข้มข้นนะคะพลังทางจิตวิญญาณนะคะมันจะเกิดขึ้นแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อทุกคน So this is a guy, but he's not Thai, maybe Englishman. นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะSo don't just sit, do meditation. นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็บอกว่าอย่าเพียงแค่นั่งนะคะขอให้เกิดสมาธิในจิตด้วย So this is the end of the Jamanian. นะคะเพราะฉะนั้นเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะของหลักคุณธรรมโยคะยามะนิยามะ I'm sorry I took a little bit longer time. นะคะดาด้าขอโทษด้วยนะคะยืดเวลามายาวไปหน่อย But if it is up to me, I may take double time. นะคะแต่ถ้าเกิดยอมให้ดาด้าพูดตามใจดาด้านั้นนะคะอาจจะเป็น2 เท่าของเวลาอย่างนี้ Many things I could not speak. นะคะเพราะว่าดาด้าข้ามไปหลายประเด็น But I think it is enough for now. So please, you think about it and try to apply in the life. นะคะแต่ดาด้าก็เชื่อว่ามันน่าจะพอเพียงสำหรับตอนนี้นะคะแล้วก็อยากจะให้ไปปรับใช้กับชีวิตนะ Okay. Maybe some questions? มีคำถามไหมคะ No question. Okay then. So thank you very much. นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมากนะคะที่มาตั้งใจฟังกันนะมัสการคารวะ Namaskar. Bye bye. Thank you, Dada. Namaskar, Madhuri. นา Namaskar. มัสการ Namaskar, Dada. Namaskar. Thank you, Dada, so much. Namaskar. Thank you. Namaskar. Thank you, everyone. Namaskar. Namaskar, Priya. Hey, thank you. I'm going to leave now. บ๊ายบายนมัสการ Namaskar, Dada. Namaskar. Namaskar. Yeah. Yeah, Namaskar, Dada. Namaskar. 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 Take care.